ในวิดีโอชุดนี้นะครับเราก็จะมาคำนวณต่อนะครับในการหาค่า KR 21นะครับจากวิดีโอชุดที่แล้วเราได้คำนวณหาค่า x bar นะครับได้ค่า x bar เท่ากับ 11.07 นะครับค่าความแปรปรวนหรือ st กำลังสองเนี่ยเราได้ค่าเท่ากับ 29.17 นะครับโดยใช้ตัวExcel ในการคำนวณนะครับจริงๆ Excel นี่มีสูตรในการคำนวณเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเรียนรู้มันนิดนึงนะครับมันก็จะอำนวยความสะดวกให้กับเราได้เยอะมากนะครับมาคำนวณกันต่อถ้าดูตามสูตร KR 21นะครับเราจะเห็นว่าต้องมีหลายตัวมากๆที่เราต้องแทนตัวเลขนะครับลงไปในแทนตัวอักษรตัวสัญลักษณ์ต่างๆให้ครบนะครับก็เวลาทำทุกครั้งนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยเราก็จะเอาสูตรเนี่ยนะครับมาแตกมาเป็นแต่ละตัวว่าตัวไหนค่าเท่าไหร่ตัวไหนค่าเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นผมก็จะเรียงลำดับไปเลยว่าk นะครับได้ตัวไหนนะครับเราลองแทน k นะครับอย่าลืมพิมพ์ให้เรียบร้อยทุกตัวก่อนนะครับมันก็จะง่ายในการคำนวณกับเรามากแล้วก็เวลาที่เราทำครั้งแรกอาจจะวุ่นวายนิดนึงอาจจะต้องพิมพ์เยอะนิดหน่อยนะครับแต่พอเราต้องใช้ประจำเนี่ยนะครับมันเหมือนกับเป็นไฟล์ที่เป็นไฟล์ต้นฉบับเราจะไปใช้กี่ครั้งก็ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับมันก็จะทำให้เราคำนวณได้ง่ายมากนะครับเราเริ่มต้นจากข้อมูลที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะครับจากการที่เราหาผลรวมหาค่าเฉลี่ยไว้เรียบร้อยแล้วหาความแปรปรวนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเริ่มแทนค่าทีละค่านะครับข้อสอบมีทั้งหมดกี่ข้อครับ k แทนข้อสอบใช่ไหมครับข้อสอบเรามีทั้งหมดอยู่20ข้อด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น k พิมพ์ไปเลยว่าคือ20นะครับk ลบ1นะครับก็คือ20ลบ1ก็เหลือ19นะครับแล้วก็แทนค่า19ไปลำดับต่อไปนะครับสิ่งที่เราต้องหาก็คือเขาให้หาค่า k หารด้วยก้อนแรกนี่คือ k หารด้วย k ลบ1นะครับก็คือ20หารด้วย19นะครับเราเข้าสูตรเลยครับพิมพ์สูตรปกติครับผมถ้าจะใช้สูตรในการคำนวณก็คือต้องพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับทุกครั้งนะครับเพื่อเริ่มต้นการคำนวณสูตรเอา20หาร19คลิกเข้าไปนะครับเซลล์ไหนหารเซลล์ไหนหารก็เป็นเครื่องหมายทับหรือ slash เนี่ยนะครับ20หารด้วย19คลิกไปครับมันก็จะขึ้นสูตรมาให้เรานะครับเราก็กด enter เลยครับเราก็จะรู้ค่าว่าค่านี้จะมีค่าเท่าไหร่นะครับ k หาร k ลบ1ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.05นี่เป็นก้อนแรกของเรานะครับเราเก็บไว้ก่อนตัวต่อไปที่เราต้องหาก็คือ x bar หาได้แล้วใช่ไหมครับ x bar มีค่าเท่ากับ 11.07 นะครับแล้วก็พิมพ์ไปหน่อย 11.07 นะครับค่า x bar หรือค่าเฉลี่ยของเรานะครับตัวต่อไปที่เราต้องหาก็คือค่า k ลบค่าเฉลี่ยก็คือจำนวนข้อนะครับลบกับค่าเฉลี่ยจำนวนข้อมีกี่ข้อนะครับข้อมี20ใช่ไหมครับลบกับค่าเฉลี่ยคือ 11.07 เพราะฉะนั้นก็คือหยิบ20ลบ 11.07 นะครับเริ่มต้นสูตรก็คือเครื่องหมายเท่ากับกดไปที่ตัวตั้งนะครับลบด้วยตัวไหนลบด้วย x bar ก็คือ 11.07 ก็กดไปที่ 11.07 นะครับคำตอบก็ได้เท่ากับenter มาครับก็จะได้เท่ากับ 8.93 นะครับได้ 8.93 ถ้าเราดูตามสูตรต่อไปครับสิ่งค่าที่เราต้องหาต่อไปก็คือ x bar คูณด้วยx ลบ x bar นะครับเพราะฉะนั้น x bar มีค่าเท่ากับ 11.07 k ลบ x bar ก็เท่ากับ 8.93 เพราะฉะนั้นก็คือเอา2ค่านี้คูณกันนะครับคำนวณต่อครับก็จะได้เครื่องหมายเท่ากับนะครับแล้วก็ไปเริ่มที่กดคลิกที่ 11.07 นะครับ 11.07 คูณกับเครื่องหมายดอกจันนะครับ k ลบ x bar ก็เท่ากับ 8.93 ลองดูครับคูณกันได้เท่าไหร่ enter ครับ 98.86 นะครับอันนี้คือค่าที่เราได้มานะครับ ตัวต่อมาครับผมค่าต่อมาถ้าดูตามสูตรนะครับก็คือ k คูณกับความแปรปรวน st กำลังสองนะครับ k เรารู้ว่าเท่ากับ20ความแปรปรวนเราก็รู้แล้วว่าเท่ากับ 29.17 เพราะฉะนั้นเอา2ตัวนี้คูณกันนะครับค่าที่ได้ก็จะเป็นสูตรในการคำนวณนะครับเครื่องหมายเท่ากับ20คูณกับ 29.17 นะครับแล้วก็กด enter ครับ
ได้ 583.36 นะครับโอ้คะแนนเยอะเลยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการที่จะเอามาหารต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นสูตรต่อไปที่เราต้องหาก็คือเอา x bar ที่คูณกับ k ลบ x bar หารด้วย k คูณกับความแปรปรวนนะครับก็คือค่าไหนบ้างครับเนี่ยค่าตัวนี้นะครับหารด้วยตัวนี้นะครับ 98.86 หารด้วย 583.36 ลองดูครับจะได้เท่าไหร่เครื่องหมายเท่ากับนะครับตัวตั้งคือ 98.86 นะครับหารด้วยกดเครื่องหมาย slash ครับ 583.36 นะครับได้เท่าไหร่ enter ดูครับ 0.1695 นะครับอยากทำเป็นทศนิยม2ตำแหน่งไปที่การเพิ่มลดทศนิยมด้านบนนี้นะครับเราอยากลดเป็น2ตำแหน่งกดมาให้เหลือ2ตำแหน่งก็ได้เท่ากับ 0.19 อันนี้เป็น3ตำแหน่งกดเป็น2นะครับ 0.17 นะครับเราได้ 0.17 ค่าที่เราต้องหาต่อไปก็คือก้อนที่2ก้อนนี้นะครับก็คือเอา1มาลบกับ 0.17 หรือมาลบกับ x bar คูณกับ k ลบ x bar หารด้วย k คูณกับความแปรปรวนนะครับเพราะฉะนั้นสูตรของการลบก็คือเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมนะครับ1ลบกับเครื่องหมายลบนะครับกับ 0.17 นะครับลบกับ 0.17 นะมีค่าเท่ากับ0.83 นะครับมีค่าเท่ากับ 0.83 ตอนนี้เราได้ค่าหมดแล้วนะก้อนที่ 1k หารด้วย k ลบ 1 มีค่าเท่ากับ 1.05 ขออนุญาตแทนค่านะตอนนี้เรากำลังจะคำนวณหาค่า k 21เพราะฉะนั้นก้อนแรกมีค่าเท่ากับ 1.05 แทนค่าเข้าไปครับ 1.05 นะครับคูณกับก้อนที่2ก็คือ1ลบ x bar คูณกับ k ลบ x bar หารด้วย k คูณ st กำลัง2หรือความแปรปรวนนะครับก็มีค่าเท่ากับ 0.83 เราเขียนสูตรลงไป 0.83 นะครับโอเค2ก้อนนี้ต้องเอามาคูณกันนะครับ2ก้อนนี้ต้องเอามาคูณกันเพราะฉะนั้นสูตรในการคูณเราก็พิมพ์สูตรไปเลยครับเครื่องหมายเท่ากับนะครับตัวแรกคูณตัวที่2นะครับก็กดเครื่องหมายคูณก็จะเป็นดอกจันนะครับแล้วก็กดตัวที่2ครับมีค่าเท่ากับตรงนี้ลอง enter ดูครับปึ๊บจะมีค่าเท่ากับ 0.87 นะครับ 0.87 ถ้าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งลองดูเดี๋ยวผมขอสลับ ทำเป็นสีให้ดูนะครับทำเป็นตัวหนานะทำเป็นตัวหนา 0.87 นะครับลองทำเป็น3ตำแหน่งดูก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะลองเปรียบเทียบกับค่า KR20 ดูนะครับจากสูตรคราวที่แล้ว ที่เราไปฝึกคำนวณหาค่า KR20 ค่า KR20 จะมีค่าเท่ากับ 0.882 นะครับส่วนค่าของ KR21 อย่างที่เกริ่นมาเบื้องต้นว่าจะมีค่าต่ำกว่า KR20 อยู่นิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากสูตรที่เราคำนวณเราจะเห็นว่า KR21 ก็จะเป็นมีค่าเท่ากับ 0.872 ก็ห่างกันนิดหน่อยนะครับก็จะมีค่าต่ำกว่านะครับ KR21 ก็จะต่ำกว่า KR20 หน่อยแล้วก็เวลาที่เราพิจารณาเกณฑ์นะครับความเชื่อมั่นของแบบทดสอบฉบับนี้นะครับจากที่มี30ข้อเนี่ยเราก็จะพบว่ามีค่าความเชื่อมั่นสูงมากนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นแบบทดสอบที่น่าจะนำไปใช้ได้ดีทีเดียวเพราะว่ามีค่าความเชื่อมั่นสูงนะครับลักษณะแบบนี้เราถือว่าเครื่องมือเรามีคุณภาพนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมครับของการหาค่า KR21 นะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้ KR20 กับ KR21 ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับต่างกันตรงที่เราคุยกันแล้วว่ามันจะแตกต่างในแง่ของ KR21 ให้ความสำคัญกับข้อสอบแต่ละข้อว่าต้องมีค่าความยากง่ายไม่แตกต่างกันนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญก็ต้องพิจารณานะครับผู้ประเมินก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบในการเลือกใช้สูตรครับผม